ผู้หญิงคนนี้เคยนั่งอยู่ฝั่งประเทศใหญ่ในคดีที่ประเทศใหญ่ต้องยอมเฉือนก้อนโตให้ประเทศเล็กไปแบบที่ไม่มีใครคาดคิดและตอนนี้เธอกำลังจะมานั่งหัวโต๊ะดูแลเรื่องเส้นเขตแดนใต้ทะเลอ่าวไทยของเราเองที่แปลกกว่านั้นคือฝั่งไทยเรานี่แหละเป็นหนึ่งในคนที่หนุนชื่อเธอเข้าไปเองเรื่องมันเริ่มจากตอนที่รัฐบาลไทยประกาศฉีกเอกสารเก่าฉบับหนึ่งทิ้งไม่ต้นเดือนพฤษภาคมกัมพูชาก็หันไปหยิบกลไกของสหประชาชาติมาลากไทยขึ้นโต๊ะแทนจนวันนี้องค์คณะ5คนครบแล้วนัดประชุมกันเดือนหน้าและวาระแรกที่ฟังดูน่าเบื่อที่สุดคือระเบียบวิธีพิจารณานั่นแหละคือจุดที่คนรู้เรื่องเขากลัวกันที่สุดย้อนกลับไปก่อนนะครับที่เรียกกันติดปากว่า MOU 44มันคือบันทึกความเข้าใจที่ไทยกับกัมพูชาเซ็นกันไว้ตั้งแต่ปี 2541ใจความง่ายๆคือตกลงกันว่าจะคุย2เรื่องพร้อมกันแบบแยกไม่ได้ส่วนบนของทะเลคุยเรื่องเส้นเขตแดนส่วนล่างคุยเรื่องขุดทรัพยากรร่วมกันเถียงกันมา25ปีไม่คืบไปไหนจนวันที่5พฤษภาคมปี 2569คณะรัฐมนตรีไทยมีมติยกเลิกทิ้งโดยนายกอนุทินอธิบายว่าไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องทะเลาะกันที่ชายแดนแต่เพราะมันไม่เดินหน้าไปไหนเลยต่างหากแล้วนี่แหละครับคือจุดที่หลายคนยังไม่ทันคิดเพราะโต๊ะทวิภาคีถูกเก็บไปปุ๊บแปลว่าช่องทางคุยกัน2 ต่อ 2มันหายไปด้วยทางฝั่งของตัวกัมพูชาเนี่ยเขาไม่ยอมกลับมาคุยแบบเดิมแต่เดินไปหยิบอนุสัญญาสหประชาชาติว่าด้วยกฎหมายทะเลขึ้นมาแทนยื่นเรื่องเมื่อต้นเดือนมิถุนายนทั้งถึงไทยและถึงเลขาธิการ UN ฮุนมาเนตออกโทรทัศน์บอกเองว่าไม่ใช่การกระทำฝ่ายเดียวแต่เป็นการปกป้องสิทธิทางทะเลตามกฎหมายระหว่างประเทศคุณผู้ชมครับกลไกที่เขาใช้มันชื่อว่าการประนีประนอมภาคบังคับคำว่าบังคับตรงนี้แปลตรงตัวเลยคือไทยจะบอกว่าไม่เล่นด้วยไม่ได้ต้องเข้าโต๊ะโมเดลนี้ไม่ใช่ของใหม่นะฮะในโลกนี้เคยใช้มาแล้วครั้งเดียวเท่านั้นคือกรณีติมอร์เลสเตประเทศจิ๋วเพิ่งเกิดใหม่ลากออสเตรเลียซึ่งเป็นยักษ์ใหญ่ขึ้นโต๊ะเมื่อปีคศ2016ตอนนั้นออสเตรเลียก็สู้ว่าคณะกรรมาการไม่มีอำนาจปรากฏว่าแพ้ตั้งแต่ยกแรกแล้วสุดท้ายจบลงด้วยการเซ็นสนธิสัญญาใหม่ที่ตึก UN ในเดือนมีนาคมปีคศ2018ผลคือแหล่งก๊าซใหญ่มูลค่า 56,000 ล้านดอลลาร์ออสเตรเลียหรือราว1,200,000 ล้านบาทถูกลากเส้นใหม่ให้ตกไปอยู่ฝั่งติมอร์เกือบ 70% ส่วนรายได้ก็แบ่งกัน70-30หรือ80-20แล้วแต่ว่าท่อก๊าซจะลากไปขึ้นฝั่งไหนจากเดิมที่เคยแบ่งกันครึ่งต่อครึ่งโอ้โหประเทศใหญ่กว่า500เท่าในทางเศรษฐกิจยังต้องถอยขนาดนั้นทีนี้ตัวประธานคนใหม่ล่ะเธอชื่อแคทรีนาคูเปอร์นักการทูตและนักกฎหมายชาวออสเตรเลียศาลอนุญาโตตุลาการถาวรที่กรุงเฮกประกาศชื่อเธอเมื่อวันที่14สิงหาคมในฐานะผู้ไกล่เกลี่ยคนที่5และเป็นประธานกระทรวงการต่างประเทศไทยรับทราบแล้วและระบุเองว่าไทยเป็นหนึ่งในฝ่ายที่สนับสนุนชื่อนี้ประวัติเธอไม่ธรรมดาเคยเป็นเอกอัครราชทูตออสเตรเลียประจำเม็กซิโกเคยเป็นหัวหน้าที่ปรึกษากฎหมายของกระทรวงการต่างประเทศออสเตรเลียเคยเป็นตัวแทนของนายกออสเตรเลียในเวที G7 และ G20 และที่สำคัญที่สุดเธอคือตัวแทนร่วมของรัฐบาลออสเตรเลียในคดีติมอร์คดีนั้นเลยเห็นภาพไหมฮะคนที่จะมานั่งหัวโต๊ะคือคนที่เคยนั่งอยู่ในฝั่งที่ต้องเป็นผู้ให้ในคดีเดียวกันนี้มาก่อนเธอรู้ทุกซอกทุกมุมว่ากลไกนี้กดดันยังไงตรงไหนที่ประเทศใหญ่มักจะเสียหลักถ้าให้ผมเดานะเธอถูกดึงเข้ามาไม่ใช่เพื่อชี้ว่าเส้นไหนถูกเส้นไหนผิดแต่มาเพื่อพา2ฝ่ายไปจบที่สูตรแบ่งของให้ได้ภายในเวลาที่กำหนดเพราะกติกาบอกว่าคณะนี้ต้องออกรายงานภายใน12เดือนนาฬิกาเดินแล้วนะครับมาดูองค์คณะกันบ้างแล้วคุณผู้ชมจะเห็นอะไรบางอย่างฝั่งไทยส่ง2คนคือผู้พิพากษารูดิเกอร์โวฟรัมชาวเยอรมันอดีตประธานศาลกฎหมายทะเลระหว่างประเทศกับอัลเบิร์ตฮอฟแมนชาวแอฟริกาใต้อดีตประธานศาลเดียวกันสายตัวบทกฎหมายเต็มขั้นทั้งคู่ส่วนฝั่งกัมพูชาส่งเอกอัครราชทูตปีเตอร์ทักโซเยนเซนชาวเดนมาร์กอดีตผู้ช่วยเลขาธิการ UN ฝ่ายกฎหมายกับศาสตราจารย์ชองมาร์กตูแวนเลขาธิการสถาบันกฎหมายระหว่างประเทศแห่งกรุงเฮกและเป็นทนายที่ขึ้นว่าความในศาลโลกมาให้หลายประเทศมาแล้วจับสังเกตดีๆนะฮะไทยส่งผู้พิพากษาเขมรส่งนักเจรจาและตัวทักโซเยนเซนเนี่ยเคยเป็นถึงประธานคณะกรรมาการชุดติมอร์มาแล้วส่วนโวฟรัมของศาลไทยก็เคยอยู่ในทีมของติมอร์เหมือนกันสรุปง่ายๆคือบนโต๊ะนี้มีคนที่ผ่านสนามนี้มาแล้ว3คน2ในนั้นเคยอยู่ฝั่งประเทศเล็กที่เป็นฝ่ายได้อีกคนเคยอยู่ฝั่งประเทศใหญ่ที่เป็นฝ่ายเสียแล้วคนที่ยังไม่เคยเจอกลไกนี้มาก่อนเลยก็คือคณะเจรจาของเราเองนี่แหละมันสะท้อนอะไรผมมองอย่างนี้นะฮะไทยกำลังเดินเข้าห้องนี้ด้วยความคิดว่านี่คือเวทีพิสูจน์ว่าใครถูกตามกฎหมายเอาผู้พิพากษาไปนั่งเอาตัวบทไปกลางส่วนกัมพูชาเดินเข้าไปด้วยความคิดว่านี่คือโต๊ะแบ่งของเอานักเจรจาไปนั่งเอาสูตรแบ่งเปอร์เซ็นต์ไปกลางปัญหาคือกลไกประนีประนอมมันไม่ใช่ศาลนะฮะดร.นิติภูมิธนัทมิ่งรุจิราลัยเตือนไว้ตรงนี้ชัดมากว่าคณะนี้ไม่มีอำนาจพิพากษาว่าพื้นที่เป็นของใครหน้าที่แค่ฟังหาจุดตรงกลางแล้วเสนอทางออก
แปลว่าถ้าเราถือแต่ตัวบทเข้าไปแล้วเขาถือเครื่องคิดเลขเข้าไปคนที่ถือเครื่องคิดเลขอาจจะได้เปรียบกว่าในห้องแบบนี้ทางฝั่งกัมพูชาเขาก็ไม่ปิดบังเลยแถลงชัดว่าขอบคุณคุณคูเปอร์ที่รับหน้าที่และย้ำว่ากระบวนการนี้จะช่วยคลี่คลายเส้นเขตแดนและเปิดทางไปสู่การพัฒนาน้ำมันกับก๊าซในพื้นที่อ้างสิทธิ์ทับซ้อนส่วนฝั่งไทยรองนายกและรัฐมนตรีต่างประเทศศรีหศักดิ์พวงเกตแก้วซึ่งเป็นตัวแทนไทยในคดีนี้ยืนยันว่าขอบเขตควรจำกัดอยู่แค่เส้นเขตแดนก่อนเรื่องขุดร่วมกันยังเร็วเกินไปเห็นไหมครับยังไม่ทันเปิดประชุมนัดแรก2ฝ่ายก็เถียงกันแล้วว่าจะคุยเรื่องอะไรทีนี้มาถึงเรื่องที่คนไทยหลายคนหงุดหงิดที่สุดคือเส้นที่กัมพูชาลากไว้เมื่อปีคศ1972เส้นนั้นลากตรงจากชายแดนบกผ่ากลางเกาะกูดเลยอ้างว่าครึ่งใต้ของเกาะเป็นของเขาไทยประกาศเส้นตอบโต้ในปีถัดมาพื้นที่ที่ทับกันเลยกลายเป็นราว 26,000 ตารางกิโลเมตรใหญ่กว่าจังหวัดใหญ่ๆของเรารวมกันหลายจังหวัดนักวิชาการชี้ว่าเส้นของกัมพูชาไม่สอดคล้องกับหลักกฎหมายทะเลสากลเพราะสมัยสนธิสัญญาปีคศ1907ทะเลอาณาเขตทั่วโลกยังนับกันแค่3ไมล์ทะเลขณะที่เกาะกูดห่างฝั่งเกือบ20ไมล์ทะเลมันแบ่งทะเลอัตโนมัติไม่ได้ตั้งแต่แรกแต่นี่แหละคือจุดที่เรียกว่าความเสี่ยงไม่เท่ากันคือต้องเข้าใจก่อนว่าเขมรเขาเริ่มจากเส้นที่แทบไม่มีใครในโลกเชื่อว่าถูกพอเริ่มจากจุดที่สูงเวอร์ต่อให้ถูกตัดออกครึ่งนึงเขาก็ยังกำไรเพราะของเดิมเขาไม่ได้มีอะไรอยู่ในมือเลยสักตารางเมตรแพ้ก็เท่าเดิมชนะคือได้เพิ่มส่วนไทยเนี่ยเริ่มจากจุดที่ถือของอยู่เต็มมือทุกเส้นที่ขยับคือขยับออกจากกระเป๋าเราฝ่ายเดียวเหมือนต่อรองราคาของหน้าร้านคนซื้อบอกขอ5 บาทคนขายบอก100 บาทสุดท้ายไปจบที่50คนซื้อยิ้มคนขายเสียไปครึ่งหนึ่งทั้งที่ของก็ของเราแท้ๆเอาละกลับเข้าเรื่องทีนี้มาถึงนัดแรกเดือนกันยายนที่ผมเกริ่นไว้ตอนต้นวาระคือวางระเบียบวิธีพิจารณาฟังน่าเหมือนงานธุรการใช่ไหมฮะใครจะพูดก่อนพูดหลังส่งเอกสารยังไงประชุมที่ไหนแต่ในเวทีระหว่างประเทศเอกสารรอบแรกนี่แหละที่กำหนดว่าอีก10 ปีข้างหน้าเราจะเถียงอยู่ในกรอบไหนประเด็นที่คนกฎหมายเขาเป็นห่วงกันมากคือคำว่าพื้นที่อ้างสิทธิทับซ้อนถ้าคำนี้ถูกเขียนลงในเอกสารทางการโดยไม่มีข้อสงวนกำกับมันเท่ากับยอมรับไกลๆว่าพื้นที่ตรงนั้นเป็นของที่ยังไม่รู้ว่าเป็นของใครแทนที่จะเป็นของไทยที่มีคนมาอ้างทับ2 อันนี้ฟังดูคล้ายกันนะครับแต่ผลต่างกันคนละเรื่องอันแรกแปลว่าต้องมาแบ่งกันอันหลังแปลว่าเขาต้องพิสูจน์ให้ได้ก่อนถึงจะได้อะไรดร.นิติภูมิธนัทถึงบอกว่าความผิดพลาดในเวทีสากลแค่ประโยคเดียวอาจลากยาวไปอีกหลาย10 ปีและเรื่องนี้ไม่ใช่คำเตือนลอยๆเพราะกระบวนการนี้เป็นความลับไม่เปิดให้สื่อเข้าคนไทยจะไม่มีทางรู้เลยว่าในห้องนั้นเราเผลอเซ็นรับคำไหนไปบ้างจนกว่ารายงานจะออกมาถึงเรื่องที่ใกล้ตัวคุณผู้ชมที่สุดคือค่าไฟกับค่าครองชีพใต้พื้นที่ทับซ้อนตรงนั้นกระทรวงการต่างประเทศเราเองประเมินว่ามีก๊าซธรรมชาติเกือบ12 ล้านล้านลูกบาศก์ฟุตบวกน้ำมันอีกมหาศาลรวมมูลค่าราว300,000 ล้านดอลลาร์หรือประมาณ10 ล้านล้านบาท10 ล้านล้านนะครับไม่ใช่10 หมื่นล้านแต่ต้องบอกไว้ก่อนว่านี่คือตัวเลขศักยภาพยังไม่ใช่ของที่ขุดขึ้นมาได้จริงทำไมมันสำคัญเพราะก๊าซในอ่าวไทยที่เราใช้กันอยู่ทุกวันนี้มันร่อยหรอลงเรื่อยๆสัดส่วนก๊าซที่เราผลิตเองเคยอยู่เกือบ 80% เมื่อ10 กว่าปีก่อนตอนนี้เหลือราว 60ขณะที่ก๊าซนำเข้าแบบเหลวพุ่งจากแค่ 2% ไปเกือบ 30และไฟฟ้าบ้านเราราว 2 ใน 3 ผลิตจากก๊าซราคาก๊าซนำเข้าในตลาดเอเชียตอนนี้อยู่ราว$21ต่อล้าน BTU ตีเป็นเงินไทยราว700 บาทขณะที่ก๊าซที่เราขุดเองในอ่าวเฉลี่ยอยู่300 บาทต้นๆแพงกว่ากันเท่าตัวทุกหน่วยที่เราขุดเองไม่ได้แปลว่าต้องซื้อของแพงกว่ามาแทนแล้วมันก็ไหลลงมาอยู่ในบินค่าไฟที่บ้านคุณผู้ชมทุกเดือนนั่นแหละถ้าสูตรสุดท้ายเดินตามรอยติมอร์จริงคือไม่ชี้ขาดเส้นเขตแดนแต่ให้ขุดร่วมแล้วแบ่งรายได้ผมมองว่ามันมี2 ด้านหนึ่งไถได้ก๊าซมาต่ออายุความมั่นคงพลังงานไปอีกอย่างน้อย20 ปีซึ่งถูกกว่าซื้อนอกแน่ๆอีกด้านหนึ่งคือทรัพยากรที่เราเคยเชื่อว่าเป็นของเราเต็มร้อยจะเหลือ70หรือ60หรือ50ก็แล้วแต่ฝีมือคนบนโต๊ะส่วนต่างที่หายไปนั้นคิดเป็นเงินหลักล้านล้านบาทที่จะไม่ได้กลับเข้าคลังของประเทศรวมความแล้วก็คือนี่ไม่ใช่ศาลที่จะมาตัดสินว่าเกาะกูดเป็นของใครไปแชร์กันว่าต่างชาติกำลังจะยึดเกาะกูดนี่ยังไม่ใช่นะฮะแต่มันคือห้องที่จะกำหนดว่าอีก20 ปีข้างหน้าก๊าซใต้อ่าวไทยจะถูกแบ่งด้วยสูตรอะไรและคนที่เดินเข้าห้องนั้นในเดือนกันยายนจะพกอะไรติดมือไปบ้างระหว่างเอกสารหน้าแรกที่ไทยเซ็นรับจะเขียนคำว่าอะไรลงไป